ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของการเงินกันบ้างล่าสุดหลังจากแบงก์ชาติมีการออกมาพูดถึงเรื่องของเกณฑ์การควบคุมโดยเฉพาะควบคุมเรื่องของหนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบัตรเครดิตล่าสุดนะครับที่มีการประกาศออกมาว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการควบคุมสำหรับคนที่มีรายได้นะครับไม่เกิน 30,000 บาทหรือว่าเงินเดือนไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ยเขาจะมีการอนุมัติสินเชื่อที่ลดต่ำลงนะครับไม่เกิน 1.5 เท่านะครับโดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าที่ประชุมเมื่อวานนี้รับทราบนะครับว่าแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยได้ชี้แจงถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับด้วยการเตรียมออกเกณฑ์ใหม่ในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลใหม่ซึ่งจะมีการจำกัดวงเงินนะครับจากเดิมเนี่ยสูงสุดเราจะเคยได้ยินประมาณโทรมาเดี๋ยวรอรับ3เท่า5เท่าของเงินเดือนนะคะอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่นะครับให้อยู่ที่ลักษณะ 1.5 เท่าถึง5เท่าเช่นกันแต่ว่าจะเป็นลักษณะของขั้นบันไดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทเนี่ยต่อไปวงเงินสินเชื่อคุณจะได้ไม่เกิน 1.5 เท่านะครับแล้วก็ 30,000 บาทถึง 50,000 บาทเนี่ยจะไม่เกิน3เท่าส่วน 50,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะไม่เกิน5เท่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์สินเชื่อใหม่ที่จะให้ฉะนั้นจากเกณฑ์ใหม่นี้เชื่อว่าจำนวนบัตรเครดิตนะครับที่แบงก์ชาติได้มีการคาดการเอาไว้น่าจะมีการลดลงนะครับสำหรับเรื่องจำนวนบัตรเนี่ยสำหรับคนที่ใช้หรือการก่อหนี้นะครับส่วนทางฝั่งของแบงก์ชาติอีกหนึ่งท่านนะครับคือคุณสมบูรณ์จิตเป็นธมนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่าที่ต้องมีการออกกฎเกณฑ์ควบคุมหนี้ดังกล่าวนี้นะครับเพราะว่าพบว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีอายุราว30 ปีมีการก่อหนี้จำนวนมากแล้วก็มีหนี้เสียเพิ่มขึ้นนะครับแล้วถือว่าสูงมากด้วยแบงก์ชาติจึงจำเป็นต้องทำครับไม่อยากให้คนมีหนี้จนเกินตัวไม่อยากปล่อยไว้โดยที่ไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่าอาจจะกระทบต่อความเปราะบางของทางเศรษฐกิจส่วนสำหรับข้อกังวลนะครับว่าหากว่าคุมสินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อบัตรเครดิตมากเกินไปจะทำให้คนที่มีความจำเป็นเนี่ยถ้าหากว่ามีเรื่องฉุกเฉินจะไม่ได้ใช้หรือเปล่านะครับแล้วต้องไปพึ่งพิงในเรื่องของเงินกู้นอกระบบเรื่องนี้แบงก์ชาติบอกนะครับว่าต้องมีการพิจารณากฎอย่างรอบคอบอาจจะมีการหามาตรการรองรับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหากว่าผู้กู้เนี่ยมีความจำเป็นจริงๆก็จะขอให้ทางธนาคารพาณิชย์ช่วยดูเป็นกรณีแต่ละรายไปครับใครที่ชอบใช้บัตรเครดิตนะครับก็อย่าเพิ่งเศร้าใจไปถ้าหากว่าบริหารจัดการดีๆก็ยังมีบัตรให้ใช้อยู่แน่นอนใช่ครับ